เพราะเรารู้ว่าแม่เพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุดวันนี้นะครับเราเลยจะไปบุกครัวว่าที่คุณหมอกันรสมือแม่ว่าที่คุณหมอของเราก็คือปุ๋ยเมฆนั่นเองครั้งแรกที่เจอจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหนแต่ว่าเวลาเจอทุกครั้งเนี่ยปุ๋ยเมฆเขาก็จะมีแบบว่า iPad 1 อันใหญ่มากเราเป็นคนที่ชอบแบบว่าอยากรู้เราเคยจะไปถามเขาว่าปุ๋ยเมฆซึ่งถามเสร็จแล้วนะก็ยังไม่รู้ถูกต้องใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหมอแบบยากมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยคือเก่งนะเขาอยากตอบเราไหมเขาตอบนะแต่พูดตรงๆไว้นั่นแหละใช่แต่เราไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าปุ้ยเมฆเป็นคนน่ารักครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนกินเก่งแล้ววันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรฟินๆไหมแบบปี มันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ตาหูจมูกปากแล้วก็มือสัมผัสตาเนี่ยใช้ดูหูใช้ฟังจมูกใช้ดมปากใช้สัมผัสรสชาติแล้วก็มือเนี่ยอะไรทำท่าเป็นการนวดแป้งใช่เป็นการนวดนั่นเองโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเข้าครัวคุณหมอปุ้ยเมฆกันนี่ตอนนี้เราเคลื่อนตัวมาที่ครัวเรียบร้อยแล้ว Amazing แต่ว่าตอนนี้ปุ้ยเมฆยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าขึ้นมา5ชั้นใช่อยากจะบอกว่าที่เรามาวันนี้นะเป็นครัวลอยฟ้าคือเรา2คนเนี่ยเดินตัวเปล่ายังไม่เท่าไหร่ทีมงานที่ยกไฟมาอย่างนี้เลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีเคล็ดลับเพิ่มความสดชื่นให้กับทุกคนเลยโอ้โหเอาเลยเฮ้ยแล้วไหนอะหมออะไม่รู้เหนื่อยอยู่น่าจะได้สวัสดีครับนี่ปุ้ยเมฆจะบอกว่าที่นี่ทำไมมันสูงขนาดนี้ถ้าพี่รู้อ่ะพี่ก็เขาให้เขาเปลี่ยนเหมือนกันขอต้อนรับปุ้ยเมฆนะครับผมปุ้ยเมฆนี่ก็เป็นว่าที่คุณหมอที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลเกี่ยวกับการเรียนของเขาด้วยจริงๆมันก็เป็นรางวัลแบบที่เหมือนคณะเขาจัดให้แบบคนที่แบบสอบได้คะแนนสูงสุดของแต่ละวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูได้อันล่าสุดมาที่ได้คือเป็นคะแนนสูงสุดของวอร์ดเด็กกุมารเวชศาสตร์แล้วคือเราก็ไปดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ก็คือเหมือนไม่ได้เลี้ยงเด็กแต่เหมือนว่าแบบรักษาเด็กที่เขามาแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมีแยกเป็นกี่วิชาเยอะเลยไหมมี4วิชาใหญ่ๆมีอายุรกรรมมีศัลยกรรมมีวอร์ดเด็กแล้วก็มีวอร์ดสูตินรีเวชเมื่อกี้ขึ้นมาเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเพิ่มความสดชื่นให้หนูพี่มีเคล็ดลับพิเศษเคล็ดลับความอร่อยเคล็ดลับความสดชื่นเคล็ดลับพอแล้วเหนื่อยนี่เลยทุกคนโค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอรี่อร่อยฟินกลิ่นเชอรี่แค่ได้ยินเสียงอ่ะก็รู้สึกว่าฟินแล้วหอมกลิ่นเชอรี่อ่ะกลิ่นชัดมากแล้วเขาบอกว่าไม่มีน้ำตาลด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาดูเมนูวันนี้ว่าเราจะมากินคู่กับโค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอรี่เนี่ยจะอร่อยฟินแค่ไหนปุ้ยเมฆเนี่ยเวลาแบบทานอาหารเงี้ยรสชาติไหนคือรสชาติที่ชอบที่สุดจริงๆหนูชอบรสหวานเหมือนกันถ้าตอนเด็กๆสายอ้วนบอกได้เลยว่าตอนเด็กๆชอบของหวานแน่ๆแล้วเราเป็นคนกินง่ายไหมจริงๆหนูเป็นคนกินง่ายนะแต่เป็นคนมีคอนดิชันเยอะหนึ่งคือไม่กินผัก2ไม่กินเผ็ด2เหมือนไม่กินผลไม้อะไรที่ชอบกินที่สุดอาหารญี่ปุ่นใช่เพราะอาหารญี่ปุ่นไม่ค่อยเผ็ดพี่ได้ยินว่าเราเนี่ยมีเรื่องกับผัดไทย1เรื่องไม่คือปกติหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบผักไงไปเราสั่งผัดไทยอะไรเงี้ยก็จะไม่ใส่ถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอยู่วันนึงไปเยาวราชมั้งหรืออะไรสักอย่างเหมือนเขาก็แบบคิวเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ยินที่เราบอกว่าไม่ใส่ถั่วงอกเขาก็ใส่มาเต็มเลยถั่วงอกเป็นสวนเลยหนูก็นั่งเอาออกทีละอันคือเพื่อนกินหมดแล้วอ่ะเพิ่งเอาออกเสร็จก็เสียเวลาไปอีกวันนี้เราก็เลยมีผัดไทยมาให้จากเยาวราชโอ้อย่างนี้เนี่ยต้องเอาออกไหมแล้วก็เขาดมก่อนกรอบทำไมไม่ต้องใช้การดมอ่ะไม่คือผมว่าบางอันถ้าเกิดเขาทำมาเปื่อยๆแล้วอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นเก็ตแต่อันเนี้ยกลิ่นแรงอันนี้ก็คือเราก็จะเขี่ยออกหมดก่อนใช่แต่จริงๆหนูเคี่ยผักเก่งมากนะทำไมเราไม่กินไปเคี่ยไปอ่ะไม่ได้อ่ะมันแบบต้องเสร็จก่อนใช่มันต้องเสร็จก่อนเราจะได้กินได้อย่างมีความสุขเราจะได้ไม่ต้องกินแบบระวังว่าแบบว่าติดอะไรอย่างเงี้ย
ให้หนูเคลียร์ให้หนูเคลียร์ จริงเหรอ หนูเป็นคนที่มีจริตในการกินแบบนี้ ต้องเรียกแม่มาคุยหน่อยแล้วแหละว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเลี้ยงยากไหมกินยากขอเชิญครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะลูก แม่ครับอยากจะถามหน่อยว่า ตอนเด็กๆเนี่ยกินยากขนาดไหน อ๋อยากเลยค่ะ ยากเลยค่ะเขายากมาตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่เลยค่ะ พอเริ่มกินอาหารได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่กินอะไรก่อนเลยอันดับแรก พอเกิดมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทานคือนม ใช่ใช่ ก็พยายามแบบทำให้มันโตขึ้นมาหน่อยนะ เมนูโปรดไหมครับ ประมาณของที่เนยชีสอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่เขาชอบกิน เขาชอบ แต่เราก็พยายามที่จะให้ทานข้าวให้ทานโปรตีนให้ทานครบ5 หมู่ เรามีวิธียังไงแม่การแบบใส่ผักเข้าไปในเมนูของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ข้าวผัดประมาณเนี้ยใส่ไข่แล้วก็แอบใส่ผักเข้าไปด้วย แต่มีหมูมีโปรตีนมีครบทุกอย่างค่ะ ผักต้องเป็นผักที่อย่างที่บอกอะค่ะก็คือไม่มีสีเขียว ห้ามสีเขียวเลย ถ้าใส่ต้นหอมก็ต้องเป็นโคนมัน ต้นหอมคุณสังเกตดีๆนะครับ เขียว 90 ขาว 5 หัวอีก 5 นะครับ เท่ากับว่าซื้อ100 ใช้ 5 เยี่ยมไปเลยครับ แต่ว่าเมนูเนี้ยเห็นบอกว่าน้องไม่กินผักวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่เนี่ยต้องโชว์รสมือแม่นะครับวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ ข้าวผัดซ่อนแอบค่ะ ข้าวผัดซ่อนแอบ เอาจริงๆ ถ้าได้ยินชื่อเนี่ยเป็นเด็กกูก็วิ่งเข้าหาแล้วนะข้าวผัดต้นแอบอะไรอย่างเงี้ย ลูกมากินข้าวผัดซอสแอบปุยเมฆแอบก่อนเลยจ้า มันเป็นการซ่อนผัดแบบใช้สีเป็นการซ่อนหรือว่าใช้อะไรเป็นการซ่อน ใช้สีซีดๆซ่อนเข้าไปในผัก เหมือนเป็น จะ ข้าว ให้ ผัด สี ที่ ซีดๆเข้าไปในข้าวอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ ปนกันไม่ให้เขาเห็น หนูจำได้ว่าเมนูข้าวผัดเนี่ยมาตอนช่วงที่แบบ MSN กำลังมา อ่าฮะ แล้วหนูก็แบบติดคอมอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นเด็กติดคอมก็แบบนั่งเล่นไปแล้วแม่ก็เอาข้าวมาตั้งให้แล้วก็กินไปเรื่อยๆไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ใช่ ใช่ไหม แต่อร่อยดี ก่อนที่เราจะไปทำเมนูอาหารกันวันนี้นะครับ เรามาเพิ่มความสดชื่นกันหน่อยดีกว่า มาเชิญครับคุณแม่ ขอชนหน่อยครับ โค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอร์รี่สดชื่นไหมครับแม่ สดชื่นมาก โอ้โหงั้นก็พร้อมแล้วสิ พร้อมแล้วยังไงต่อกัน ถ้าพร้อมขนาดนี้นะครับเติมความสดชื่นแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับว่าข้าวผัดซ่อนแอบเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันไปกันเลย ไป วัตถุดิบข้าวผัดซ่อนแอบข้าวสวยหุงสุกเม็ดล้วนๆหมูสับน้ำมันพืช น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว กระเทียมบดเนย ไข่ไก่ ต้นหอม หอมหัวใหญ่ แครอทผักกาดขาว โอเคครับ ถึงเวลาที่แม่ของปุยเมฆเนี่ยจะเริ่มทำข้าวผัดซ่อนแอบ เคยทำให้เขาตอนเด็กๆนะคะ ครับ เขาเป็นคนที่แบบเลี้ยงไม่ยากอะแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ย จับใจจริงวะเนี่ยจับใจจริงวะเนี่ย จริงแม่ผมพูดจริงแล้ว เรื่องอาหารเนี่ยจะยากหน่อยอะค่ะ ครับ ทีนี้จะให้เริ่มทำเลยใช่ไหม เริ่ม คะ ทำเลยได้ไหม มันมีอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆต้องหั่น หั่น ผัก ก่ ก่ อ อน นเนาะ โอเค ทีนี้ผักที่หั่นอยู่ตรงนี้เป็นหัวหอมหัวใหญ่ ครับ มีเป็นแครอท อืม แครอทเนี่ยจะสังเกตว่าจะต้องเล็กมาก ให้แบบเวลาทานแล้วจะไม่กึบกับอะไร ไม่รู้ ใน สึก ช่อง ไม่รู้ ปา สึ ก ก ไม่รู้สึกอะไร อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็ต้อง ครับ เล็กเหมือนกัน อย่างต้นหอมเนี่ยมัน อืม มีสีเขียวใช่ไหม ครั คะ บ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ถูกกับสีเขียวเขาจะไม่แบบว่าไม่ผักไม่เผ็ดไม่ผลไม่ผลคือไม่ผลไม้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นต้นหอมก็จะเอาออกนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกแต่เอาสีขาวอย่างเดียวค่ะ แม่มันใช้ได้นิดเดียวเองดิสีขาวอ่ะ สีเขียวอันนี้คุณแม่ก็ไปทานแต่คุณพ่อต่อ ปุยเมฆทำไมถึงไม่กินส่วนที่เขียวเลยอะเพราะว่า ไม่รู้หนูรู้สึกว่าแบบอะไรที่มีสีเขียวอ่ะมันจะมีกลิ่นของพืชอยู่ จริง ๆ บางครั้งคุณแม่ก็แอบใส่เข้าไปนะถ้าเขาเห็นเขาก็เขี่ยแต่ถ้าเขาเล่นอะไรไปเขาก็ตัดไปไม่ได้มองอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็หวังตรงนั้นนะก็หวังตรงนั้นนะคะ ใช่ ไม่งั้นแม่ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ข้าวผัดซ่อนแอบขึ้นมา ส่วนผักกาดเนี่ยประโยชน์ของมันคือได้ทั้งหมดอ่ะทั้ง ครับ ต้นทั้งใบอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็จะไม่ทานเหมือนกัน คุณแม่ก็จะเอาที่สีซีดๆค่ะ ครับ แล้วก็หั่นให้มันเล็กที่สุดอ่ะ อ่า แต่อันเนี้ยยังเบาหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยเขียว ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือเห็นแม่ทำอย่างนี้กินได้เลย กินได้ค่ะกินได้ เริ่มต้นของคุณแม่ก็คือคุณแม่จะใส่น้ำมันก่อน ครับ นะคะเป็นพวกน้ำมันพืชนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับ แม่ไม่มีหลอกอะไรนิดนึงแม่มีหลอก ถ้าเตาร้อนๆแล้วเราก็จะเอากระเทียมลงไปใส่ คือกระเทียมเนี่ยมีกลิ่นอีตรงที่เวลาผัดไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะห
หอมขึ้นมาแม่จะใส่ไอ้นี่ก่อนเพื่อให้มันได้กลิ่นของ อ๋อ เอ้ยแต่แม่ดูทำแบบสับละเอียดมาก สับละเอียดเพราะว่า เหมือน ถ้า อา เกิ หาร ด เด็ก ว่า อ่อนเลยอะตอนนี้ จริงต้องเคี้ยวไหมอะแม่ตอนกิน จริงๆ ถ้าเราอยากให้ลูกได้โปรตีนเยอะๆ เราก็ใส่หมูเข้าไปเยอะๆ พอได้กลิ่นของกระเทียมได้กลิ่นของหมูได้กลิ่นของหอมหัวใหญ่ มันก็จะหอมบางคนก็อาจจะคุณแม่เสร็จหรือยัง อ๋อเป็นสายหิวเลยทันที หมูเนี่ยปกติถ้ามันสุกเยอะๆเนี่ยมันจะแข็งต้องให้มันสุกพอประมาณก่อน อืม เพราะเดี๋ยวเราผัดข้าวความร้อนมัน มัน ก็ จะทำให้สุกขึ้นไปอีก มันก็จะสุกขึ้นไปอีกพอเริ่มจะสุกหน่อยเนี่ยก็เราก็ใส่ไข่ครับคุณแม่ แต่ว่ากระทะคุณแม่เหมือนผัดไปข้างหน้านิดนึงนะ ผัดไปข้างหน้านิดนึงขอโทษทีครับแม่ผมแซวเล่นๆแต่รายการมันสนุก แม่ก็ไม่เห็นนะ ไข่เนี่ยอย่าเพิ่งไปตีความแดง อย่าขยี้มันเหรอครับ เพิ่งขยี้รอสักแป๊บหนึ่งเพราะไม่งั้นมันจะกลืนไปกับข้าว ก็มองไม่รู้ว่าใส่ไข่ เฮ้ยอันนี้น่ากินแล้วอะอันนี้กินเลยนะ เดี๋ยวก่อนคุณแม่ใส่ข้าวก่อนลูก แล้วก็คุณแม่จะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยก่อน เพื่อให้ไข่กับหมู มันมีรสชาติ มันมีรสชาติไปก่อนใส่ข้าวก็แล้วแต่ปริมาณเนาะ ตอนเด็กๆน้องเขากินเยอะไหมแม่ พี่ออฟทำไมต้องแอบถาม อยากรู้เมื่อไม่นานมานี้ไปกินข้าวด้วยกัน ไม่เบาเลยแม่ ใช่ครับ โอ้โห ไปกินไอ้นี่กันชาบูเลย ไม่ต่ำกว่า4 ถาดอะแม่คุณ ไม่แต่ตอนแรกปุยเมฆกินน้อยจริง จริง ๆปุยเมฆบอกว่าเดี๋ยวมีไปกินต่ออีก ใช่ ที่หนึ่งแต่พอรู้ว่าไม่มีแล้ว เพื่อนหาย เพื่อนหายแล้วก็เลยกินเล ก็เลย ย กินต่อเลย เขาก็จะทานสิ่งที่เขาชอบเนี่ยเยอะ ครับ แต่ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะทานน้อยมาก อย่างถ้าเห็นเนี่ยสีเขียวแบบเนี้ยเขาจะเขี่ยแล้วค่ะ แต่อัน ไป นี้ ถึง น่าจะ เขา เขี่ เนี่ย ยไม่ไหวนะแม่ อันนี้เขา กระดูก อ่า อุ๊ยแปลว่าปกติอะแม่ก็ผัดแบบนี้เลย แต่ว่าจะเลือกผักที่ขาวกว่านี้อีก ใช่ค่ะ ไม่แต่ส่วนขาวของผักอะแม่ มันไม่ได้มีจำนวนเยอะอยู่แล้วในแต่ละอันถูกปะ ค่ะ ก็คือไปซุปเปอร์คือ3 ชั่วโมงนะแม่นั่งเลือก เลือกเลยอันไหนขาวสุดขาว เพราะขั้นตอนสุดท้ายของแม่คือเนย แต่อันเนี้ยหอมมาก ทีนี้เนยบางชนิดมันจะมีกลิ่นหอม มันจะหอมเลยอะ แล้วปุ้ยไม่พอแบบพอกินผลไม้อะไรได้บ้างไหม จริง ๆ ก็กินได้อะถ้าเกิดเลือกได้ก็จะไม่กิน ก็กินได้บ้างดีกว่า แต่ถ้าแบบถ้าเราเลือกเองเนี่ยเราจะไม่ได้เลือกกิน ถ้าตามกองเขามีให้ก็กิน ก็กินได้จบอะไร บาง เงี้ ที ย ทุเรียนอย่างเงี้ย ทุเรียน ทุเรียนเนี่ย ใช่ ตอนปุยเมฆอยู่เนี่ยเอาเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ ใช่ มันจะทาน ก็ไม่ชอบเลยกิน ทุเรียน ทุเรียน ทอดได้ค่ะ ทุเรียนทอดโอเคแม่มัน ทุเรียนทอด มันแบบขนมกรุบกรอบอะมันเป็นขนมอะโอเค เรียบร้อยข้าวผัดซ่อนแอบ แม่ก่อนชิม ผมขอถามหน่อยครับว่ารสมือแม่เนี่ยมันต้องออกมาเป็นรสชาติแบบไหน ต้องกลมกล่อมแล้วก็ อ่าฮะ ทานง่ายใส่ปากแล้วรู้สึกว่าอยากจะกลืนลงไป นี่ถึงเวลาแล้วแหละ รสชาติเหมือน มันต้อง ปี เด็ก ก่อน เหมือนปะ เหมือน อันนี้รสชาติผมเหมือนกันแม่ พร้อมแล้วครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยครับ โอเคครับ ถึงเวลาแบทเทิลกันแล้วระหว่างออฟกันแล้วก็ปุยเมฆนะครับผมใครนะครับจะทำออกมาได้เหมือนรสมือแม่มากที่สุดถ้าพร้อมแล้ว เริ่มตั้งแต่หั่นผักเลย ปุยเมฆเนี่ยเซียนมากเรื่องการใช้มีด จริงปะ เพราะว่าเขาเป็นหมอ การเป็นหมอเนี่ยเราต้องใช้มีดเก่งอยู่แล้วถูกปะล่ะ อันนี้หนูหั่นแล้วหนูจะร้องไห้ไหมนะ ไม่ร้องปุยเมฆไม่น่า หมายถึงว่ามีดบาด อ๋อถ้ามีบาดก็ไม่รู้ว่ะ ทำไมมันไม่เป็นแว่นน่ะ มันเป็นแบบครึ่ง เดี๋ยว อ่ะ ค่อยซอยเดี๋ยวค่อยซอยทีหลังปุยเมฆปุยเมฆหั่นอะไรที่มันยากก่อนเลยเนาะ อุ้ยเครียดเหมือนกันนะเนี่ย เป็นหมอกระดูกอุ้ยนี่เขาไปไกลแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ทำยังไงนะอันเนี้ยทำยังไงนะอันเนี้ย เฮ้ยพี่กันเสร็จแล้วโห ให้พี่ช่วยอะไรไหมฮะหนูดูแบบโอเค งั้นพี่เปิดเตารอนะ เฮ้ยแม่ใส่อันนี้ด้วยอ่ะ ว่ะปิดก่อน ปุยเมฆได้ข่าวว่ามีช่วงลดน้ำหนักของเราด้วย คือมันมีช่วงหนึ่งที่หนูอ่ะแบบตัวใหญ่มาก คือเหมือนช่วงตอนที่น้ำท่วมอะค่ะ อือหือ น้ำท่วมปี 54 อ่ะ อืม เราก็อยู่แต่บ้านเนี้ย ก็กินแล้วนิสัยก็คือเป็นเด็กชอบกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยตัวอ้วนป้าก็
มาหลอกล่อว่าแบบว่าถ้าเกิดลดได้10 โลอ่ะจะไปซื้อ iPhone ให้คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับแบบยังมันเด็กอยู่ไงไม่มีตังค์ไงเราก็อยากได้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้โทรศัพท์แบบกิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นแบบลดไปเกิน10 โลอ่ะป จ ระ ริง มาณ จังเลยบ้างแบบไอโฟนจะต้องเป็นของเราให้ได้บ้างในหัว ไม่แต่พอเราลดได้แล้วอะมันก็เหมือนแบบเราก็แต่งตัวง่ายขึ้นด้วยแล้วก็เราก็รู้สึกแบบพอมันเริ่มโตอ่ะมันแบบเริ่มแบบสนใจความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าลดไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็ลดได้แบบประมาณ15 โล เยอะมาก แล้วพอโตมามันก็แบบเหมือนแบบเราดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยอะไรอ่ะ ไข่เรื่องไข่ ไข่เอาข้าวขึ้นไหมหรือไงหนูเคยเอาสูตรแม่ไปทำแล้วหนูทำจนเสร็จแล้วหนูลืมใส่หมูอะแล้วอะพอใส่หมูลงไปอะหมูมันก็ไม่สุกแล้วใช่ปะ จริง ก็คือกินไม่ได้เลยจานนั้น คือเรื่องทำอาหารเนี่ยไว้ใจได้เลยคุณการพันธ์เนี่ยเขาชอบทำอยู่แล้ว แต่ว่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่ลุ้นปุยเมฆเหมือนกันนะจริงๆปะไม่เคยเห็นปุยเมฆทำอาหารเลย ทำไมกระจุยกระจาย ไม่เป็นไรเชฟ เอาจริงๆถ้าร้านแบบร้านไหนแบบสะอาดไปเงี้ยมันก็ดูไม่น่ากินนะ มันต้องแบบเคลิบๆหน่อยไงใส่ไข่แล้วครับทุกคน ไข่ไม่แตกด้วย เลิศแต่ปุยเมฆเขาเก่งนะเขาทำให้ไข่ติดกระทะเทฟลอนได้อะไม่ธรรมดา จริงไม่ธรรมดา ทำไมสีมันไม่เหมือนกันอะเดี๋ยวก็เหมือนกันแป๊บนึงมันไม่ค่อยมีรสชาติอะ เพราะฉะนั้นต้องเติมพี่ขอชิมหน่อยเนี่ยซีอิ๊วขาวสักนิดนึงอ่ะพี่ว่าหวานอยู่แล้ว ซีอิ๊วขาวแบบนั้น โอเคพี่ว่าอยู่โรงพยาบาล มันไม่ค่อยหอมเลยอ่ะพี่อ๊อฟใส่เนยดีกว่า หอมแล้วนะลองชิมลองชิมอีกรอบนึงยังไงโอเคยัง เค็มแล้ว ชอบยังอันนี้ชอบยัง หนูว่าได้ โอเคเอาจานปิดอย่างนี้แล้วปุยเมฆก็อย่างนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับทั้ง2ทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอแม่ชิมแล้วเนี่ยใครจะเหมือนรสมือแม่มากกว่ากันครับ โอเคถึงเวลาชิมแล้วครับผมว่าจานไหนเนี่ยจะเหมือนรสมือแม่มากกว่ากัน รู้สึกว่าข้าวอาจจะร่วนขึ้นนิดนึงนะคะ ครับ จากที่แต่ว่ารสชาติก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ แม่ครับ แล้วจานนี้เหมือนรสมือแม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็น่าจะประมาณ 60% ขึ้น จานต่อไปนะครับ ถ้าเป็นจานนี้ก็คือรสชาติไม่เข้มข้นเหมือนจานที่แล้วนะคะ มีกลิ่นกระเทียม ถ้ามองในแง่ของว่าทานได้ไหมทานได้ แต่ว่าหมูมันอาจจะเป็นก้อนๆเยอะไปหน่อยไหมคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดหมูเยอะเนี่ยก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะได้โปรตีนผักมองไม่เห็นเท่ากับว่าซ่อนผักได้จานที่แล้วเมื่อกี้อาจจะมีผักให้เห็นหน่อย ถามว่ามันก็ใกล้เคียงนะคะ ตัดสินใจยากเหมือนกัน เอาแล้วถึงเวลาตัดสินใจแล้วครับแม่ว่าจานไหนจะเหมือนรสมือแม่มากที่สุดครับ จริงๆ คุณแม่ก็ลำบากใจนะ แต่ถ้ามองในแง่ของดูสีสัน ดูรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
จานโน้นค่ะ และจานที่เหมือนรสมือแม่มากที่สุดนั่นก็คือออฟกันนั่นเองแต่ว่าต่างกันไม่เยอะใช่ไหมแม่ ต่างกันไม่เยอะค่ะ อืม เพียงแต่ว่าปุยเมฆนี่จานของปุยเมฆใช่ไหมคะ ใช่ครับ จานของปุยเมฆอาจจะเป็นตอนที่กระเทียมจะหอมหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะนานไปหน่อยนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขั้นตอนในการใส่เครื่องปรุง อือหือ อาจจะเพี้ยนไปนิดนึงก็เลยทำให้รสชาตินี่ไม่เท่าของน้องกันนะคะ นี่ จานนี้อร่อยจริงนะ เมื่อกี้หนูกินแบบกินอีกดีกว่า ของพิเศษของเราวันนี้นะครับไม่ได้มีแค่เมนูพิเศษเท่านั้น เรายังมีเครื่องดื่มพิเศษมาอีกนะครับนี่เลยครับโค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอร์รี่นะครับบอกเลยว่าแพ้ชนะเนี่ยไม่สำคัญเลย เพราะความตั้งใจของพวกเราเนี่ยอยู่ในเมนูนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ดื่มกับผลิตภัณฑ์ที่อร่อย ช่วยเติมเต็มให้มื้ออาหารของเราเนี่ยฟินยิ่งขึ้นไปอีกครับผมอ่ะตั้งใจฟังและใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้ดีตาเนี่ยเห็นไหมครับกระป๋องของเราเนี่ยสีใหม่สวยขึ้นไปอีกแล้วใช้ตาเสร็จแล้วเนี่ย ยังไง ประสาทสัมผัสที่ 2 ของเราก็คือหูเนี่ยอยากให้ทุกคนนำมือมาวางไว้ที่ตรงนี้ครับแล้วเปิดครับตั้งใจฟังให้ดีมันจะมีเสียงแล้วนอกจากหูเราฟังแล้วเนี่ยจมูกของเราดมกลิ่นเชอร์รี่ครับเพิ่มความฟินมาสัมผัสที่ 4 ของเราลิ้นและปากดื่มเลยจ้ะ พี่ออฟเราสัมผัสสุดท้ายคืออะไรอะ สัมผัสสุดท้ายของเราก็คือมือของเราเนี่ยพอเราหยิบกระป๋องใช่ไหมเราก็ต้องควงกันอย่างนี้อย่างนี้เพิ่มความฟินมาชนเพิ่มรสชาติให้กับอาหารมื้อนี้ของเราดีกว่ามาครับคุณแม่ครับเชิญด้วยโยน เชิญชวนทุกคนนะครับไปหาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านทุกคนได้เลยนะครับ โอเคสุดท้ายครับอยากให้ปุ้ยเมฆเนี่ยบอกหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงคุณแม่ยังไงบ้าง จริงๆก็คุณแม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้ว ไม่ได้หมายความว่าไม่หรอกก็เป็นห่วงสุขภาพเขาอยากให้สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันเป็นนาน แล้วคุณแม่ล่ะครับ แม่เหรอจริงๆ แม่ก็ห่วงเขาพูดถึงเราเป็นแม่เราจะห่วงลูกแล้วก็ห่วงทุกฝีก้าวที่เขาก้าวเดินมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะอยู่กับลูกตลอดเวลาแต่ตอนนี้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรือใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางที่ว่าต้องเดินทางไประหว่างที่โรงพยาบาลกับที่พักซึ่งมันก็ห่างกันพอสมควรอยู่เวรก็กว่าจะกลับอาจจะดึกๆอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงเป็นห่วงละประมาณนี้ค่ะแม้กระทั่งเสื้อผ้าคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงเขาว่าเสื้อผ้าเขาซักหรือยังใครขนไปซักหรือยังบางทีแม่ก็มาเอาไปซัก ช่วยซักให้ ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยให้ปุยเมฆเนี่ยฝากผลงานดีกว่าว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ๆเดี๋ยวมีซีรีส์นะคะ555นะคะในวันทูเลตก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องปุยเมฆสเตอร์ใน YouTube ด้วยนะคะ โอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะแล้วก็ขอบคุณปุ้ยเมฆมากเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอร์รี่ด้วยครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ฝ่ายนะครับอย่าลืมนะครับไปดูย้อนหลังนะครับรถมือแม่นะครับใน YouTube Channel ของ GMM TV ด้วยนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายโชว์บายดีใครที่โชว์คนที่ใช่โค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นเชอร์รี่อร่อยฟินกลิ่นเชอร์รี่ไม่ธรรมดาเสียวมากไม่ใช่แค่พวกเราที่ลุ้นนี่แม่ยังยืนลุ้นอยู่เลย จะรักเธอจนหยุดหายใจ